สวัสดีครับ D-Link TV EP ที่13นะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสินค้าในหมวดหมู่กลุ่ม New Exo Series นะครับนั่นก็คือตัว D-Link DRA 1360 Exo Mesh Enable Range Extender นั่นเองนะครับโดยเจ้าตัว DRA 1360ตัวนี้เนี่ยที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับเป็นNew Exo Mesh Enable Extender ที่เป็น AC 1300นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Gigabit LAN port ให้อีก1ช่องด้วยนั่นเองนะครับด้วยความพิเศษของเจ้าตัว New Exo Range Extender ตัวนี้เนี่ยการทำงานของเขาก็จะคือเป็นแบบสามารถทำเป็น Mesh Wi-Fi ร่วมกับตัว New Exo Router DIR 1360 DIR 2660ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถเอาไปใช้ร่วมกับ2รุ่นที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่แล้วก็ทำเป็น Mesh Wi-Fi ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดบางท่านไม่ได้เอาไปใช้งานร่วมกับ New Exo เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้เป็น Universal Repeater แบบกับเราเตอร์ธรรมดาทั่วไปได้แต่ก็จะได้ฟีเจอร์พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือตัว Extender ตัวเนี้ยที่เป็น DRA 1360 AC 1300เนี่ยเขาจะมีการรีพีทชื่อ Wi-Fi ออกมาแต่ว่าจะเป็นชื่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกันกับตัวต้นทางเลยแล้วก็ตัวเขาเนี่ยถึงจะเป็น Wireless Dual Band แต่ว่าจะไม่ได้ปล่อยออกมา2ชื่อ Wi-Fi นะครับจะปล่อย Wi-Fi ออกมาแค่ชื่อเดียวเท่านั้นซึ่งทำให้ตัวลูกค้าเองเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวเขาเองมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Smart Connect ติดมาให้ด้วยนั่นเองสมมุติว่าผมตั้งชื่อว่า Home ตัวนี้ถ้าเราไปใช้งานกับ Wi-Fi ที่ตั้งชื่อว่า Home เนี่ยเขารีพีทมาก็จะชื่อ Home เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชื่อเหมือนเดิมรหัส Wi-Fi เดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านคุณจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็นี่ก็คือเป็นจุดเด่นของเจ้าตัว DRA 1360ตัวนี้นั่นเองนี่คือเป็นกล่องสินค้าที่วางขายอยู่หน้าร้านนะครับโอเคตามนี้นะครับสเปคนะครับก็จะเป็น Wireless AC 1300นะครับมีตัว Wireless Signal Indicator อยู่ที่หน้าตัวอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะครับตัวนี้แล้วก็รองรับตัว Wi-Fi Mesh ซึ่งจะต้องใช้งานร่วมกับตัว New Exo Router เท่านั้นนะครับตัวนี้มีพอร์ต LAN ที่เป็น Gigabit LAN ให้ด้วยอีก1ช่องทีนี้เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวสินค้ากันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเราแกะกล่องสินค้าออกมานะครับก็เจอกับตัว DRA 1360ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างกล่องตรงนี้เขาจะเป็นอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับก็จะมีสาย LAN 1เส้นนะครับมี Quick Install Card ให้ด้วย1ใบแล้วก็มีเจ้าตัว Simple Setup Guide นี้เอาไว้สอนสำหรับการโหลดแอปพลิเคชันนะครับว่าต้องใช้แอปอะไรมาช่วยติดตั้งมี Warranty Card ให้นะครับแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคอย่างแรกนะครับเอาเจ้าตัวนี้ตัว configuration card ก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้สำหรับการถ่าย QR code ตัวนี้เพื่อที่ว่าจะให้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเชื่อมต่อไปยัง Wi-Fi ของเจ้าตัวนี้สำหรับการติดตั้งนั่นเองนะครับแล้วก็จะบอกว่าต้องใช้แอป D-Link Wi-Fi ในการติดตั้งตัว DRA 1360ตัวนี้นะครับทีนี้เขาจะมีตัว Simple Setup Guide อันนี้มาให้เนี่ยอันเนี้ยเรียกได้ว่าสอนเซตอัพแล้วแบบง่ายมากๆเลยเพราะว่าเขามาเป็นสเต็ปเป็นหมายเลขเลยเห็นไหมครับ1 2 3 4 5แบบนี้ให้เลยก็สามารถทำตามขั้นตอนตรงนี้ได้แล้วก็จะมีไกด์แนะนำว่าสัญญาณ Wi-Fi กี่ขีดถึงดีถึง1ขีดแบบนี้โอเคไหมอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ตัวอุปกรณ์กันบ้างครับที่ตัวอุปกรณ์เนี่ย DRA 1360ตัวนี้นะครับจะมีเสาอากาศมาให้2ต้นเป็นแบบนี้นะครับกางมาได้แบบนี้เลยนะครับจะมีไฟตัว Wi-Fi Signal Indicator อยู่ด้านหน้าตรงนี้มีทั้งหมด3ดวงแบ่งออกเป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับโดยที่สีเขียวเนี่ยจะติดขึ้นมามี1ขีด2ขีด3ขีดแล้วก็สีเหลือง1ขีดเนี่ยถ้าไฟขึ้นมาเป็นสีเหลือง1ขีดเนี่ยนะครับหมายถึงว่าสัญญาณที่ตัว DRA 1360ตัวนี้ได้รับมาจากต้นทางเนี่ยสัญญาณไม่ค่อยดีเลยให้ลูกค้าเนี่ยลองทำการเปลี่ยนจุดติดตั้งหรือว่าลองขยับไปตรงนู้นอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้เผื่อสัญญาณมันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดติดตั้งแล้วได้ไฟเป็นสีเขียว1ขีด2ขีดอย่างเงี้ยโอเคแล้วครับแบบนั้นถือว่าใช้งานได้นะครับผมด้านล่างก็จะมีพอร์ต LAN ที่เป็น Gigabit LAN ให้อีก1ช่องแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถเอาพอร์ต LAN พอร์ตนี้ถ้าเซตตัวนี้เป็นรีพีเตอร์นะเอาไปต่ออุปกรณ์อะไรก็ได้จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์สมาร์ททีวีหรือว่าจะเป็นฮับสวิตช์เพื่อที่ว่าจะขยายพอร์ต LAN ออกไปเพิ่มเพราะว่าตัวนี้เขามีแค่พอร์ตเดียวใช่ปะอยากได้บางทีลูกค้าจะใช้แบบ4พอร์ต5พอร์ตเราก็ไปซื้อสวิตช์8พอร์ตมาใช้งานแล้วก็ลากสายตัวนี้เข้าสวิตช์อุปกรณ์ที่ต่อท้ายหลังจากนี้ก็จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนั่นเองนะครับทีนี้อีกปุ่มนึงเนี่ยตรงเนี้ยปุ่ม WPS ด้านหน้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้มีไว้สำหรับการเซตอัพอย่างง่ายเป็น Simple Setup Button เลยว่าง่ายๆถ้าเราเตอร์ของทุกท่านเนี่ยท่านไหนที่เราเตอร์มีการเปิดปุ่ม WPS ฟังก์ชันเอาไว้เนี่ยสามารถเซตอัพได้ง่ายคือไอ้พวกนี้เราไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับกดปุ่ม WPS ที่ตัวเราเตอร์มากดปุ่มที่ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งรอประมาณ1นาทีเขาจะทำการเซตอัพตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยเลยหรือถ้าเกิดนำไปใช้งานร่วมกับตัว New Exo Series เนี่ยที่เป็น New Exo Series Router นะครับไม่ว่าจะเป็น DIR 1360 DIR 2660นะครับสามารถเซตอัพผ่านปุ่ม WPS ตัวนี้ได้เลยหรือจะใช้งานเซตอัพผ่านแอป D-Link Wi-Fi ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งสามารถทำได้2วิธี
แต่ผมขอแนะนำว่าท่านใดที่เอาไปใช้กับ New EXO Router เนี่ยเซตผ่าน WPS ก็ง่ายครับคุณกด WPS ที่ Router มากดที่ตัวนี้แป๊บเดียวเสร็จแล้วเรียบร้อยเลยแล้วก็จะได้ฟีเจอร์ที่เป็น Mesh Wi-Fi เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าตัว DIA 1360เนี่ยเป็น Mesh Enable Link Extender นั่นเองนะครับตัวนี้ส่วนฟีเจอร์ที่เขามีให้นะครับก็จะเป็นตัวพวกAuto Optimize Auto Channeling พวกนี้คือเขาจะมีการเช็คตัว Channel สัญญาณ Wi-Fi ว่าช่องตรงนี้มีสัญญาณรบกวนเยอะไหมได้เยอะเขาก็จะมีการสลับเปลี่ยนช่องสัญญาณให้เองนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตอัพเจ้าตัว DIA 1360ด้วยแอป D-Link Wi-Fi กันดีกว่าครับไปดูกันสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งตัว D-Link New EXO Link Extender Mesh Enable นะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรานำเจ้าตัว Quick Install Card ตัวนี้ออกมาจากกล่องเจ้าตัว D-Link DIR 1360ก่อนนะครับจากนั้นให้เรานำตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของเราเนี่ยทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับข้างซ้ายมือตรงนี้มีชื่อว่า D-Link Wi-Fi นะครับมีทั้ง App Store แล้วก็ Google Play Store เลยโอเคครับเมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งลงในตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของเราแล้วเนี่ยให้เราทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับโอเคนี่นะครับให้เราเปิดแอปพลิเคชันของเราขึ้นมาตามนี้เลยนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมนำตัวสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตของเรานะครับเชื่อมต่อไปยัง Wi-Fi router ที่เราต้องการให้เจ้าตัว DIR 1360ตัวนี้ทำการขยาย Wi-Fi ออกมาให้นั่นเองนะครับเมื่อเราเช็คแล้วว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยอย่างอันนี้ผมเช็คแล้วว่าแท็บเล็ตของผมเนี่ยต่อ Wi-Fi ไว้เรียบร้อยแล้วว่าตัวเป็นตัวนี้ที่ผมต้องการให้เขาขยายชื่อออกมาให้นะผมก็กลับไปที่แอปเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูสังเกตที่มุมบนซ้ายมือตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกดที่มุมบนซ้ายตรงนี้เลือก install new device นะครับเสร็จปุ๊บตัวแอปเขาจะถามว่าเราเนี่ยมี QR code ไหมเรามี set up QR code นะครับมันอยู่ในนี้เห็นไหมครับมันอยู่ในเจ้าตัว quick install card ตัวนี้นั่นเองให้เรานำแท็บเล็ตของเรานะครับทำการสแกนเราก็กดสแกน the QR code นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกสแกนแป๊บหนึ่งเราก็สแกน QR code แบบนี้ออกมาพอเราสแกนเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะให้เตือนเราเหมือนที่ผมเตือนคุณลูกค้าไปเมื่อตะกี้แหละครับว่าให้เรานำสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยเชื่อมต่อไปยัง Wi-Fi ที่บ้านก่อนโอเคเรากด next นะครับเราเชื่อมต่อไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวตอนนี้แอปเขาจะทำการ detect หาเจ้าตัว DIR 1360DRA 1360ตัวนี้นะครับว่ามันออนไลน์ขึ้นมาพร้อมสำหรับการติดตั้งหรือยังสำหรับขั้นตอนในการเช็คเนี่ยเช็คง่ายๆเลยครับเราดูที่ไฟล์สถานะของเจ้าตัว DRA 1360มันจะต้องเป็นสีส้มกระพริบแบบนี้นะครับเพื่อที่จะอยู่ในสถานะพร้อมสำหรับการติดตั้งนั่นเองโอเคเมื่อเราเซตแอปพลิเคชันเขาเซตให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขาเจอ device แล้วว่าอยู่ตรงนี้เราต้องการเลือกให้เจ้าตัว DRA 1360เนี่ยเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์ต้นทางในรูปแบบไหนล่ะอย่างในที่นี้ผมต้องการเลือกให้มันเชื่อมต่อเป็นแบบนี้เป็น extender นะครับก็คือเป็น wireless แต่ทางด้านอันด้านขวามือเนี้ยจะเป็นแบบ Y ก็คือเราจะมีการลากสายจากเราเตอร์ขึ้นมาหาที่ตัว DRA 1360อันนี้ก็ถ้าเกิดท่านใดต้องการทำเป็นแบบเดินสายก็เลือกขั้นขวานะครับเป็น Y แต่ในที่นี้ผมจะทำแบบเป็น wireless ก็เลือกอันนี้กด select นะครับจากนั้นโอเคเขาให้เราเสียบปลั๊กเจ้าตัวนี้เอาไว้โอเคผมเสียบเรียบร้อยแล้วเนาะไฟสถานะขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วกด next ครับอันนี้เขาก็จะให้เราเปิดตัว device ก็คือสิ่งที่ผมได้ทำไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทำสามารถทำตามขั้นตอนตรงนี้ได้เลยนะครับเอาอุปกรณ์มาเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็รอแป๊บนึงแอปเขาก็จะให้เรารอระหว่างที่ device เนี่ยทำการบูตตัวเองขึ้นมานั่นเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับโอเคครับเมื่อแอปเขามาในขั้นตอนถัดไปเนี่ยตัวแอปจะขึ้นว่า ready for configuration นะครับอันนี้หมายถึงว่าตัวอุปกรณ์และก็ตัวแอปพลิเคชันพร้อมสำหรับการติดตั้งแล้วให้เราเช็คไฟสถานะ LED บนตัวอุปกรณ์ DRA 1360นะครับว่าพร้อมหรือยังเป็นสีส้มกระพริบไหมตอนนี้เป็นสีส้มกระพริบแล้วนะครับแบบนี้เลยเรากด next ครับเขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนมานะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android จะขึ้นเหมือนกันหมดว่าให้เชื่อมต่อมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ไปที่ Wi-Fi ชื่อนี้ไหมเราต้องกดจอยนะครับตรงนี้
ถัดไปนะครับเมื่อตัวสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของเราเชื่อมต่อมายังตัว DRA 1360เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะทำการสแกน Wi-Fi รอบๆตัวเขาก่อนแบบในภาพตอนนี้เลยนะครับพอเขาสแกนเจอปุ๊บเราก็เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการจะขยายออกไปนะครับของผมเลือกตัวเลือกตัวนี้นะครับก็เป็นชื่อเดียวกันกับตัวที่เราเลือกเอาไว้ตัวนี้นะครับผมต้องการจะขยาย Wi-Fi ขึ้น5 กิกนะครับก็เป็นตัวนี้ผมก็กด next จากนั้นผมก็จะใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของตัวเองลงไปนะครับรหัสผ่าน Wi-Fi ในหน้านี้คือรหัสผ่าน Wi-Fi ตัวเดิมของลูกค้านะครับว่าตัวเก่าใช้รหัสอะไรตัวนี้ต้องใส่อันนั้นนะครับจากนั้นเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วกดปุ่ม next แล้วก็อันนี้เป็นชื่อ Wi-Fi อันใหม่ที่ขยายออกมานะครับเราสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงชื่อได้รหัสผ่านก็จะเป็นตัวเดิมนะครับสมมุติถ้าผมต้องการจะถ้าผมหรือว่าคุณลูกค้าต้องการให้เป็นชื่อ Wi-Fi เดิมกับตัวต้นทางเลยเนี่ยกดปุ่ม copy connection Wi-Fi แบบนี้นะครับกดปุ๊บชื่อจะเป็นชื่อเดียวกันกับตัวต้นทางรหัสผ่านก็อันเดียวกันผมก็กด next ได้เลยอันนี้เป็น device password นะครับเราจะเอาไว้ใช้สำหรับการล็อกอินเข้ามาตั้งค่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งในภายหลังอันนี้ให้ตั้งอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รหัส Wi-Fi นะครับเราให้เราจำได้ด้วยเมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็กดปุ่ม next ได้เลยครับอันนี้เขาจะถามเกี่ยวกับการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ตัวอุปกรณ์นะครับว่าเราเนี่ยต้องการให้อุปกรณ์ตัวนี้อัปเกรดเป็นแบบออโตเมติกหรือว่าเป็นแมนนวลอัปเกรดสำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลามาคอยดูแลเหมือนว่ามา maintenance บ่อยๆนะครับผมแนะนำให้เลือกเป็น Keep My Device Up to Date Automatic นะครับอันนี้ก็คือจะมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยแต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมมีการเช็คอยู่เรื่อยๆเองอยู่แล้วผมก็จะเลือกเป็น I want to manage device update myself นะครับอันนี้ก็คือเป็นแมนนวลนั่นเองก็กด next ครับจากนั้นก็จะเป็นหน้าสรุปการตั้งค่านะครับตามนี้เลยว่าเราตั้งชื่อ Wi-Fi อะไรขยายออกมาเป็นชื่ออะไรนะครับจากนั้นกดปุ่มเซฟพอกดปุ่มเซฟตรงนี้ปุ๊บก็เรียกได้ว่าเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว DRA 1360ตัวนี้แล้วเพราะว่าหลังจากนี้ device เขาก็จะทำการ restart ตัวเองนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ค่า configuration ทุกอย่างที่เราได้ทำการตั้งเอาไว้เนี่ยก็จะถูกอัปโหลดเข้าไปในตัวอุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็พร้อมให้เราใช้งานในประมาณ 1-2 นาทีจากนี้นะครับโอเคครับเมื่อตัวอุปกรณ์นะครับทำการเชื่อมต่อไปยัง Wi-Fi ที่เราได้เลือกเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสังเกตที่หน้าจอก็จะมีให้เลือกว่าเราต้องการจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ของอุปกรณ์เครื่องนี้ไปยังชื่อ Wi-Fi ที่เราได้ทำการรีพีทมาไหมผมกดจอยนะครับแบบนี้เลยทีนี้เราลองมาสังเกตที่ตัวอุปกรณ์นะครับที่ตัว DRA 1360เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบยกมาให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่าบนตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมีตัว Wi-Fi Signal Indicator ปรากฏขึ้นมาตรงด้านซ้ายมือเห็นไหมครับจากตอนแรกที่มันไม่มีเนาะอันนี้หมายถึงว่าตัวอุปกรณ์ DRA 1360ตัวนี้ได้รับสัญญาณ Wi-Fi มาจากตัวต้นทางเนี่ยเต็มทั้งหมด3ขีดนะครับตอนแรกอาจจะเหลือ1ขีดเพราะว่าผมวางไว้ข้างล่างแล้วก็มันเป็นมุมที่ไม่ค่อยดีนะตรงนี้นะอันนี้ผมหยิบขึ้นมาปุ๊บสัญญาณเต็ม3ขีดไฟสถานะจากส้มกระพริบเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็แปลว่าตัวอุปกรณ์ DRA 1360เนี่ยเชื่อมต่อไปยังตัว Wi-Fi router ของเราเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวกลับไปที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับที่แอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแล้วว่านี่ไงคุณทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ LED เราขึ้นเป็นสีเขียวแล้วเนาะเราก็กด next ครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว DRA 1360 AC 1300 Exo Mesh Enable Range Extender นั่นเองนะครับเราก็กดปุ่ม finish ได้เลยเนาะเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนในการติดตั้งทั้งหมดแล้วเห็นไหมครับง่ายดายมากๆเลยเพียงแค่นี้เป็นยังไงกันบ้างครับเห็นไหมครับว่าเจ้าตัว DRA 1360ตัวนี้เนี่ยสามารถเซตอัพได้ง่ายดายมากๆเลยด้วยแอป D-Link Wi-Fi นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในสินค้าตัว DRA 1360ตัวนี้เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาถามทาง
Facebook D-Link Thailand หรือว่าจะเป็น Line @D-Link Thailand ก็ได้นะครับหรือว่าอยากเห็นรูปภาพสวยๆของสินค้าตัวนี้ก็ไปดูได้ที่ Instagram d-link.th นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับทางผมแล้วก็บริษัท D-Link ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาในการติดตั้งหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลทางเทคนิคเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับก็คือเป็น D-Link Call Center นั่นเองนะครับ02-035-7200นั่นเองติดต่อได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ D-Link ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ